ฝันเห็นสถานีรถไฟทำนายว่าจะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันตกมาจากคนผิวสองสีมีความอัดอั้นกังวลใจที่จะต้องระบายความในใจให้คนอื่นฟังความใจร้อนใจเร็วของคุณจะพาคุณตกเหวได้ทุกเมื่อถ้าคุณคิดช้าอีกนิดบททวนอีกหน่อยจะทำให้ถึงที่หมายสำเร็จได้ในด้านความรักคนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่ายังไม่เจอคนที่โดนใจคงต้องใจเย็นอย่างที่โบราณท่านว่าไว้ช้าได้พระเล่มงามคุณจะพบคนต่างเพศที่มีลักษณะต้องตาต้องใจไม่ว่าคุณยังโสดหรือไม่ก็ตามคนที่เคยทะเลาะกันหรือหึงหวงกันอยู่จะดีขึ้นและกลับมารักใคร่กันดีกว่าเก่าในด้านการเงินการงานมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเงินขาดมือได้อยู่ตลอดเวลาให้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินให้ดีประหยัดได้ควรประหยัดไปก่อนอีกประมาณ2 เดือนการเงินของคุณจะมั่นคงและดีขึ้นกว่าเก่าการงานหนักหนาสาหัสเอาการต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่แล้วผลที่ตามมาคุณจะหายเหนื่อยแน่นอนเลขเด็ดได้แก่1 2 7 3 7 1 8 7